คุณเคยเห็นมีมตลกๆเกี่ยวกับวันจันทร์ผ่านตาในโซเชียลมีเดียบ้างไหมคะเวลาที่นัทเห็นมีมพวกนั้นน่ะมันก็ขำแล้วนะแต่ว่านัทอะไม่ค่อยเห็นด้วยกับมีมพวกนั้นสักเท่าไหร่คือตัวนัทเองเป็นสล็อตค่ะนัทเป็นหอยทากนัทเป็นคนที่ทำอะไรเสร็จช้ามากนะคะแต่พอเรามองแบบทั้ง7วันแล้วอะวันจันทร์มันเป็นวันที่เรามีแรงเยอะสุดแล้วไงเพราะว่าเราเพิ่งพักมา เป็นวันที่ความสามารถในการโฟกัสของเราดีที่สุดด้วย ก็เลยทำให้วันจันทร์เป็นวันที่เราอะทำงานเสร็จได้มากที่สุดเมื่อเทียบกับวันอื่นๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมนัดไม่เกลียดวันจันทร์แต่ว่าที่นัดเป็นแบบนี้มันไม่ใช่เพราะว่านัดโชคดีหรือว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญหรอกนะคะนัดมีความลับที่นัดไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนความลับที่ว่าซ่อนอยู่ในเวลาก่อนที่เช้าวันจันทร์จะมาถึงใช่แล้วล่ะค่ะในคืนวันอาทิตย์นัดมีการทำอะไรบางอย่าง ที่ทำให้พอวันจันทร์มาถึงมันทำให้นัดมีแรงแล้วก็มีความสามารถในการโฟกัสที่ดีวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเหนื่อยท้อแท้หมดพลังเวลาวันจันทร์มาถึงหรือเปล่าคะในเมื่อปีหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเจอวันจันทร์ตั้ง52ครั้งและชีวิตนี้เราก็ยังจะต้องเจอวันจันทร์เรื่อยไป ถ้ารู้สึกเหนื่อยเซ็งท้อแท้ใจแบบนั้นอยู่บ่อยๆชีวิตก็คงจะรู้สึกเหมือนถูกกัดกร่อนอะไรบางอย่างไปแน่เลยดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะวิธีการที่นัดบอกว่าถ้าทำแบบนี้ในคืนวันอาทิตย์พอเช้าวันจันทร์มาถึงเราก็ไม่ต้องรู้สึกไม่ดีแบบที่เราไม่ชอบใจแบบนั้นอีกแต่ก่อนที่เราจะไปถึงคืนวันอาทิตย์อะเราลองนึกย้อนขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งดีไหมคะว่าช่วงเช้าจรดเย็นของวันอาทิตย์เราทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ปกติแล้วพวกเราส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้เวลาวันอาทิตย์ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวใช่ไหมคะอย่างเช่นออกนอกบ้านไปเที่ยวไปกินข้าวกับเพื่อนกินข้าวกับที่บ้านหรือว่าดูซีรีส์หรือว่าทำความสะอาดบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วพอเราเคลียร์คิวต่างๆอย่างเงี้ยตลอดวันจนเสร็จเรียบร้อยแล้วคืนวันอาทิตย์ก็จะมาถึงคืนวันอาทิตย์ก็เลยจะเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบเรามีเวลาให้กับตัวเอง คือแต่ละสัปดาห์มันคงไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่ากิจกรรมแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วบางทีมันก็อาจจะเป็นเวลา1ทุ่ม2ทุ่มหรือ3ทุ่มอะแต่ว่าพอคืนวันอาทิตย์มาถึงอะมันจะเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบแล้วเรามีเวลาให้กับตัวเราเองจริงๆนัทเป็นคนชอบคืนวันอาทิตย์มากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เงียบโอเครอบๆบ้านเราเขาอาจจะไม่ได้เงียบกับเราก็ได้นะแต่ว่าภายในพื้นที่ภายในสเปซของเราอะมันเงียบแล้วมันทำให้เรารู้สึกสงบ แล้วมันก็ทำให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเอง คืนวันอาทิตย์ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการดูแลจิตใจตัวเองนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมต้อนรับสัปดาห์ใหม่ที่กำลังจะมาถึง มาดูรูทีนหรือว่ากิจวัตรในคืนวันอาทิตย์ของนัดกันค่ะนัดมีกิจกรรมที่ทำทั้งหมดอยู่4อย่างเรียงตามลำดับนี้เลยนะคะ2อย่างแรกนัดทำที่โต๊ะเขียนหนังสือค่ะแล้วก็2อย่างหลังนัดทำบนเตียงนะคะมาดูกันทีละตัวค่ะลำดับแรกเราก็จะทำ weekly review กันค่ะอย่างที่นัดเล่าไปในตอน vision board นะว่าถ้าอยากจะใช้ vision board ให้ได้ผลเราต้องรีวิวตัวเองทุกสัปดาห์ค่ะนัดก็จะหยิบ3เรื่องที่นัดอยากจะโฟกัสใน3เดือนนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็นึกย้อนทบทวนตัวเองกลับไปว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรที่เราทำได้ดีอะไรที่เรายังทำได้ไม่ดีและ1อย่างที่เราสามารถทำเพื่อให้สิ่งนี้ดีขึ้นได้คืออะไรก็เขียนมานะคะเวลาเขียนก็เขียนเรื่องที่1ให้เสร็จแล้วค่อยไปเรื่องที่2แล้วก็เรื่องที่3ค่ะนัดใช้เวลากับการเขียนตรงเนี้ย15นาทีนะคะก็จะทำการทบทวนนึกย้อนไปว่าความคิดคำพูดแล้วก็การกระทำของเราในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พอทำตรงนี้เสร็จก็คือถือว่าเราทำการทบทวนส่วนที่เป็นอดีตของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะไปสู่ลำดับถัดไปก็คือการสำรวจอนาคตค่ะ ลำดับที่2 weekly schedule ค่ะวิธีการของนั้นก็คือนะจะหยิบกระดาษเปล่าๆแบบนี้ขึ้นมานะคะอันนี้เรียกว่า planner รายสัปดาห์ค่ะก็จะเริ่มต้นด้วยการเขียนเลขของสัปดาห์นี้กำกับลงไปนะคะก็จะทำให้เราทราบว่าไตรมาสนี้เวลาของเราผ่านไปแล้วกี่สัปดาห์ค่ะจากนั้นก็จะเริ่มโดยการใส่กิจกรรมที่เราทำซ้ำในทุกอาทิตย์ลงไปนะคะหลังจากนั้นก็เปิด Google Calendar ของเราขึ้นมาค่ะ แล้วก็เขียนลงไปว่าสัปดาห์นี้เรามีกิจกรรมที่จะต้องทำอะไรตรงไหนยังไงเมื่อไหร่กับใครบ้างนะคะจากนั้นก็เขียนสิ่งที่เราตั้งใจจะทำในสัปดาห์นี้ลงไปในเวลาที่เหลืออยู่นะคะแล้วมันก็จะทำให้เราเห็นภาพคร่าวๆว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ของเราหน้าตาเป็นยังไง
เราควรจะออมแรงหรือว่าผ่อนแรงตรงไหนเป็นพิเศษกิจกรรมตรงไหนที่เราน่าจะต้องเร่งสปีดของตัวเองขึ้นหน่อยหรือตรงไหนที่เราจะมีเวลาพักหายใจมากขึ้นนะคะถ้าเราดูเวลาเป็นแค่วันๆไปเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ฉันไม่มีเวลาฉันทำอะไรไม่ทันสักอย่างแล้วแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันคือเราถอยออกมาก้าวหนึ่งเราดูภาพรวมแบบทั้ง7วันน่ะมันจะทำให้เราจัดการตัวเองได้ง่ายขึ้น แล้วเรามองเห็นว่าเรายังมีช่องว่างของเวลาอยู่ตรงไหนที่เราจะหยิบฉวยมันไว้เพื่อใช้สำหรับการพักหายใจเพื่อพักผ่อนหรือว่าทำสิ่งที่เราอยากทำนะคะเวลาเรามองเวลาทีละ7วันแบบนี้มันก็ทำให้เราง่ายในการตอบรับหรือปฏิเสธคนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะเรารู้ไงว่าเราจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะคะปกติกระดาษแผ่นนี้นัดก็จะเอาวางไว้ข้างตัวตลอดเวลาที่นัดทำงานค่ะ บางท่านก็อาจจะสงสัยนะคะว่าก็ในเมื่อเราใช้ Google Calendar อยู่แล้วยังจะต้องมาเขียนมือใส่ลงไปในกระดาษแบบนี้ทำไมนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าคงแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วยค่ะเพราะว่าปกติตัวนัดเองใช้ Google Calendar เพื่อทำนัดหมายนะคะหลักๆคือเพื่อทำนัดหมายกับกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกับคนอื่นอย่างเช่นประชุมออกนอกสถานที่คุยงานกินข้าวกับเพื่อนกินข้าวกับผู้ใหญ่หรือว่านัดหมายกับร้านค้าอย่างเช่นหมอฟันหรือว่าทำผมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราใส่กิจกรรมพวกนี้ลงไปใน Google Calendar มันอาจจะเป็นเมื่อ6เดือนที่แล้ว2เดือนก่อนหรือว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้แต่กับกระดาษแผ่นนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะเขียนในคืนวันอาทิตย์อะค่ะเพื่อเป็นการลำดับความคิดของเราว่าในอีก7วันข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างเราจะเจอกับอะไรบ้างแล้วมันจะทำให้เราวางแผนแล้วก็เตรียมตัวของเราได้ถูกค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราเขียนมือใส่ลงไปในกระดาษเนี่ยมันจะทำให้เราจำได้ดีขึ้นแล้วก็จัดระเบียบตัวเองได้ดีขึ้นด้วยค่ะการเขียน weekly schedule เนี่ยเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากเลยนะคะเพราะว่านัดเขียน weekly schedule แค่5นาทีเนี่ยมันจะทำให้นัดรู้สึกมั่นคงในทุกเช้าที่ตื่นนอนเพราะเรารู้แล้วไงว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรแล้วเราก็จะรู้สึกสบายใจแบบเนี้ยได้ไปตลอดสัปดาห์ไม่รู้สึกเคว้งไม่รู้สึกลอยๆอีกต่อไปแล้วนะคะ เวลาที่เราเขียน weekly schedule เสร็จเนี่ยก็แปลว่าเราได้ทำการสำรวจอนาคตในอีก7วันข้างหน้าของเราเรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปก็จะถึงเวลาทบทวนปัจจุบันกันค่ะลำดับที่3ของรูทีนในคืนวันอาทิตย์ของนัทเนี่ยก็คือนัทจะเขียนบันทึกประจำวันด้วยการใช้คำถามนำนะคะอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่เล่าไปในตอน two minute journaling เนาะนัทก็จะทำการทบทวนตัวเองว่าวันนี้นัททำอะไรได้ดีบ้าง อะไรที่ยังทำได้ไม่ดีและ1อย่างที่จะทำแตกต่างไปเพื่อทำให้สิ่งเนี้ยมันดีขึ้นคืออะไรก็เขียนมานะคะนัดใช้เวลากับส่วนเนี้ยแค่2นาทีแต่มันทำให้นัดรู้สึกดีกับตัวเองเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆเลยค่ะคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับขั้นตอนนี้ได้ในตอน two minute journaling นะคะนัดทำไว้แบบละเอียดมากๆแล้วค่ะ มาถึงสิ่งที่นัดทำเป็นอย่างสุดท้ายก่อนเข้านอนนะคะเรียกว่า Script Your Day ค่ะมันก็คือการเขียนว่าวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าไปจนถึงเราเสร็จงานเราจะทำสิ่งที่สำคัญอะไรบ้างก็เขียนเรียงลำดับลงมาแล้วก็ใส่ตัวเลขกำกับไว้ด้านหน้านะคะตรงส่วนนี้มันจะเป็นการดึงออกมาจากความทรงจำของเราว่าเราจำได้ไหมว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างเราสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ของสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะคะ พอเราเขียนแบบนี้เป็นอย่างสุดท้ายก่อนนอนแล้ววันพรุ่งนี้เช้าพอเราตื่นขึ้นเราก็จะรู้แล้วไงว่าวันเนี้ยเราจะต้องทำอะไรบ้างเพราะเราไม่ต้องคิดละเพราะเราวางแผนตัวเองจัดการตัวเองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ก่อนเข้านอนค่ะ Script Your Day นี่เป็นสิ่งที่นัดเขียนทุกคืนอยู่แล้วนะคะนัดเขียนใช้เวลาแค่1 นาทีเท่านั้นแต่ว่าสิ่งที่นัดได้คืนกลับมานี่มันคุ้มค่ากว่ากันมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ทุกเช้าที่นัดตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยนัดชัดเจนนัดรู้แล้วไงว่าวันนี้นัดจะต้องทำอะไรมันก็จะทำให้เราไม่เคว้งคว้างไม่ลอยไม่รู้สึกว่าฉันอยู่ไปวันๆนะคะพอเราไม่มีความรู้สึกพวกนั้นมันก็จะทำให้เราไม่ห่อเหี่ยวไม่ท้อแท้ใจไม่รู้สึกเบื่อเซ็งหรือว่าโกรธโลกใบนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือรูทีนในคืนวันอาทิตย์ของนัดค่ะพอเราทำแบบนี้แล้วตอนที่เช้าวันจันทร์มาถึงเราก็แค่รันทุกอย่างไปตามแผนที่ทบทวนมาแล้วเท่านั้นเองนะคะ4ขั้นตอนเนี้ยมันทำให้เราชัดเจนเพราะเรารู้แล้วไงว่าเราจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะคะเวลาที่มีคนมาขอให้เราช่วยเราก็สามารถตอบรับหรือว่าปฏิเสธได้อย่างชัดเจน อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราดูเวลาทีละ7วันแบบเนี้ยมันจะทำให้เราหาเวลาให้ตัวเองได้ง่ายขึ้นแล้วเราจะได้เอาเวลาตรงนั้นไปทำในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆสักทีค่ะ
นี่คือกิจกรรมในคืนวันอาทิตย์ของนัดค่ะแล้วคุณล่ะคะมีเทคนิคดีๆอะไรอีกบ้างที่จะทำให้เราสามารถเริ่มต้นเช้าวันใหม่ได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีพลังค่ะแบ่งปันเทคนิคของคุณมาได้ลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ